ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้จะพาไปเก็บหม่อนขาวที่สวนมาทำครีมหน้าเด้งฟูกันนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะสำหรับหม่อนขาวใบหยักมีสรรพคุณทางยามากมายนะคะแล้วก็หม่อนขาวยังช่วยบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะหม่อนขาวนี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะสามารถล้างพิษแล้วก็ช่วยผัดเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดีลดอาการบวมวิตามินซีในหม่อนขาวยังช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสลดการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ก่อให้เกิดผิวคล้ำแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะนอกจากจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็ยังทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะและก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระล้างพิษและเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะสรรพคุณของหม่อนขาวสำหรับผิวพรรณนี้ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงอยากจะทราบว่าหม่อนขาวมีรสชาติเป็นยังไงนะคะผิดจากหม่อนแดงที่พี่น้องคนไทยปลูกกันนะคะหม่อนขาวนี่จะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะหม่อนขาวนี่มีรสชาติที่หวานฉ่ำแล้วก็หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยค่ะท่านผู้ชมไม่มีรสเปรี้ยวค่ะรสชาติหวานฉ่ำมากๆแล้วก็กลิ่นหอมเหมือนกับน้ำผึ้งเลยล่ะค่ะหม่อนขาวนี่ปลูกได้ง่ายนะคะปลูกไม่ยากค่ะแต่ต้นนี้ที่แขกปลูกไว้ในสวนนี่ก็คือปลูกจากกิ่งตอนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่เขาจะมีกิ่งตอนมาขายเนาะแล้วก็ออกลูกดกมากๆเลยค่ะออกลูกดกมากนะส่วนมากก็นิยมปลูกกันเยอะนะคะที่เมืองนอกนี่สำหรับพี่น้องคนไทยนี่ก็มีปลูกนะคะมีปลูกเยอะเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ชอบรสชาติของเขาแล้วอยากได้หม่อนชนิดนี้มาปลูกนะคะก็ลองไปหาซื้อดูตามร้านขายต้นไม้ดูนะคะมีสรรพคุณที่ดีมากๆแล้วก็รสชาติหวานหอมชื่นใจอร่อยมากๆไม่ใช่แค่กินอร่อยอย่างเดียวนะคะสรรพคุณสำหรับผิวพรรณนี้ก็ชั้นหนึ่งมากๆเลยค่ะตอนนี้เราก็ได้หม่อนขาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำหม่อนขาวไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะครีมสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายค่ะทุกท่านจากนั้นนะคะเราก็จะนำหม่อนขาวที่เก็บมาเนี่ยแหละค่ะเอาลงเครื่องปั่นเลยนะคะปั่นจนละเอียดเลยค่ะครีมสูตรนี้เก็บได้แค่1 อาทิตย์นะคะเวลาทำสูตรก็ไม่ควรทำเยอะจนเกินไปค่ะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะเมื่อเราปั่นจนละเอียดดีแล้วนะคะเราก็หาภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นะคะนำหม่อนขาวที่ปั่นละเอียดแล้วใส่ลงในภาชนะเลยค่ะเพราะว่าเราจะต้องนำขึ้นตั้งไฟนะคะท่านผู้ชมจากนั้นสิ่งที่จะต้องใส่ลงไปนั่นก็คือข้าวสารเจ้านี่แหละค่ะใส่ลงไป2 ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับข้าวนี่ก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัสนะคะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงไป1 ถ้วยตวงค่ะข้าวก็มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆค่ะคนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเลยนะคะเปิดไฟปานกลางนะคะต้มไปจนกว่าจะได้เม็ดข้าวที่สุกดีค่ะตอนนี้เราก็ได้เม็ดข้าวที่สุกดีแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟแล้วยกลงมาจากเตาวางพักเอาไว้ให้เย็นค่ะตอนนี้เราก็วางพักไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำไปปั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะนำลงเครื่องปั่นแล้วปั่นให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หม่อนขาวมีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยนะคะถ้าใครปลูกหม่อนขาวเอาไว้หรือหม่อนแดงเอาไว้ก็เก็บมาทำครีมแบบนี้ใช้เลยนะคะเมื่อเราปั่นละเอียดดีแล้วเราก็จะนำไปกรองด้วยกระชอนอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคุณจะกรองด้วยผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์ก็ได้นะคะทำไมเราจะต้องกรองเพราะว่าเราอยากได้เนื้อครีมที่เนียนสวยนั่นเองเนื้อครีมที่ละเอียดนะคะกรองเอากากของหม่อนขาวออกก่อนค่ะอย่าลืมนะคะในการทำสูตรแต่ละครั้งนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำนะคะครีมของเราจะไม่สามารถเก็บได้นานค่ะเต็มที่อยู่ที่1 อาทิตย์ในตู้เย็นค่ะเพราะฉะนั้นการทำสูตรแต่ละครั้งก็ควรทำแค่พอใช้ค่ะตอนนี้เราก็กรองได้เนื้อครีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสีสันถึงจะไม่สวยแต่สรรพคุณนี่ชั้นหนึ่งเลยนะคะหม่อนขาวมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะจากนั้นนำชามผสมที่สะอาดมาแล้วก็ใส่หม่อนขาวที่กรองไว้ลงไป2 ช้อนโต๊ะค่ะสูตรนี้แขกจะทำหม่อนขาวอยู่ที่2 ช้อนโต๊ะค่ะทำ2 ช้อนโต๊ะนี่ก็เยอะแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาไม่สามารถเก็บได้นานนะคะเก็บได้เต็มที่แค่1 อาทิตย์เองวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใส่ลงไปนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปอยู่ที่1 ช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเจลว่านหางจระเข้นี้ก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะจัดการกับสิวและจุดด่างดำบนใบหน้าของเรานะคะแล้วก็ช่วยลดความหมองคล้ำและฝ้ากระบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะวัตถุดิบอีก1 อย่างที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือน้ำมันอัลมอนด์หวานเลยค่ะใส่ลงไปอยู่ที่1 ช้อนโต๊ะค่ะถ้าคุณไม่มีน้ำมันอัลมอนด์หวานแนะนำว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนได้นะคะน้ำมันอัลมอนด์หวานนี่ก็ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะมีสรรพคุณที่ดีมากๆสำหรับผิวพรรณค่ะจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะวัตถุดิบอีก1 อย่างที่เราจะต้องใส่นั่นก็คือวิตามินอ e ีเลยค่ะใส่วิตามินอ e ีลงไปอยู่ที่5 หยดหรือ1 แคปซูลค่ะสำหรับวิตามินอ e ีนี่ก็บำรุงผิวช่วยคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวสำหรับผิวแห้งและผิวที่เสียหายช่วยต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะถ้าใครใช้เป็นแคปซูลแนะนำว่าให้ใส่ไป1 แคปซูลนะคะจากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะคนไปจนกว่าวัตถุดิบจะเข้ากันดีจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามนะคะท่านผู้ชมเมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะก็หากระปุกที่สะอาดใส่ครีมเอาเก็บไว้ใช้เลยค่ะครีมสูตรนี้ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและเด้งฟูนะคะช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะสรรพคุณของหม่อนขาวนี่สุดยอดสำหรับผิวพรรณมากๆเลยค่ะตอนนี้เราก็ได้ครีมมาแล้วนะคะวิธีทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆเรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็ทาครีมสูตรนี้ไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอครีมสูตรนี้คุณจะใช้ทาตอนไหนก็ได้นะคะถ้าคุณทาตอนนอนก็ปล่อยไว้บนผิวของคุณเลยมาล้างหน้าตอนเช้านะคะถ้าคุณใช้ระหว่างวันก็แนะนำว่าทาไปแล้วก็นวดหน้าให้เบาๆด้วยปลายนิ้วเพื่อช่วยให้สูตรของเราซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้บนผิวของเรา30 นาทีจากนั้นก็ไปล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะครีมสูตรนี้ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและก็ขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะท
ถ้าหากว่าใครทาก่อนนอนก็ไม่ต้องล้างออกนะคะถ้าหากว่าคุณไม่รำคาญผิวนะคะถ้าใช้ระหว่างวันก็แนะนำว่าพอกไปแล้วก็ล้างออกค่ะหลังจากที่เราไปล้างมาแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าผิวนี่นุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะลองไปทำใช้กันดูนะคะท่านผู้ชมถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ